สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ暗殺教室หรือว่าอีกชื่อนะครับกับ Assassination Classroom โดยเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับห้องเรียนในโรงเรียนมัธยมต้นくぬぎが丘ที่ถูกเรียกว่าห้อง 3E โดยภายในโรงเรียนเนี่ยจะรู้กันว่า E เนี่ยย่อมาจาก N ห้องนี้เป็นห้องเรียนของนักเรียนที่ผลการเรียนไม่ดีหรือคนที่ไม่ทำตามกฎของโรงเรียนสรุปก็คือห้องที่รวมคนบ๊วยของโรงเรียนนั่นเองและก็แน่นอนนะครับว่าไม่ได้มีแค่นี้เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากคำว่าห้องเรียนแล้วยังมีคำว่าการลอบสังหารอีกด้วยโดยวันหนึ่งนะครับก็มีเจ้าหมึกเหลืองเดินเข้ามาในห้องเรียนแล้วบอกว่าตนเนี่ยคืออาจารย์ของห้องนี้โดยถ้านักเรียนคนไหนนะครับสามารถสังหารเจ้าหมึกได้จะได้รับรางวัล 10,000 ล้านเยนโดยสิ่งที่เจ้าหมึกเข้ามาสอนห้องเรียนในห้อง 3E ก็คือทุกวิชานะครับรวมทั้งวิชาการลอบสังหารด้วยโดยเรื่องนี้นะครับมีออริจินัลเนี่ยมาจากมังงะที่มีกระแสค่อนข้างดีเลยมีอนิเมะ2ซีซั่นนะครับ22 บวก 25 ตอนจบครบในตัวไม่จำเป็นต้องไปดูอย่างอื่นแยกเลยโดยที่มีแนวของเรื่องคือแอคชั่นคอมเมดี้ดราม่าซูเปอร์เนเชอรัลและโชเนนแสดงว่าเรื่องนี้โฟกัสไปที่กลุ่มคนดูวัยรุ่นชายซึ่งส่วนนี้จะมีผลในส่วนสรุปค่อนข้างเยอะเลยถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะใช้ชื่อว่า Assassination Classroom นะครับแต่สถานที่ก็ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนนะเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยสามารถเกิดได้ทุกที่ไม่ว่าจะไปทัศนศึกษาไปอวกาศหรือไปเที่ยวเกาะตามสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นเลยครับสำหรับใครนะครับที่จำชื่อตัวละครญี่ปุ่นไม่ค่อยได้แล้วเรื่องนี้เนี่ยมีเป็นห้องเรียนเลยก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีสีผมที่ค่อนข้างชัดเจนคุณจะจำสีผมของตัวละครเอาแทนก็ได้นะครับผมโดยในวิดีโอนี้นะครับผมจะเรียกเจ้าหมึกเหลืองนะครับว่าจานต่อมานะครับผมจะพูดถึงข้อดีของเรื่องนี้กันดีกว่าข้อแรกนะครับการพัฒนาการของตัวละครไม่รวมจานนะที่ได้พบกับเส้นทางของตัวเองสิ่งที่ตัวเองถนัดและสิ่งที่ตัวเองควรจะทำโดยตอนแรกๆนะครับห้อง E เนี่ยจะมีบรรยากาศของคนที่ยอมแพ้ไปแล้วแต่พอเรื่องดำเนินไปนะครับบรรยากาศห้องก็จะกลายเป็นห้องที่พร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรรวมไปถึงความสัมพันธ์ของตัวละครในห้องนะครับที่เป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนะครับจากกิจกรรมที่ได้ผ่านผลกันมานะครับในเรื่องราวที่เราได้ดูกันไปสำหรับใครนะครับที่เกลียดแฟนเซอร์วิสมากๆเนี่ยเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีหนวดแล้วก็มีสาวๆแต่ว่าไม่มีแฟนเซอร์วิสแบบไร้สาระนะครับไม่ต้องกลัวไปห้องเรียนเนี่ยจะมีบทเรียนต่างหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการอย่างการเรียนรู้และการพัฒนาศักยภาพของตัวเองหรือบทเรียนชีวิตที่โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะสอนกันไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตให้สนุกการเป็นตัวของตัวเองการมั่นใจในตัวเองจนไปถึงการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในส่วนคลาสรูมเนี่ยผมค่อนข้างพอใจเลยทีเดียวต่อมานะครับเราไปพูดในส่วนของ Assassination กันดีกว่านะครับในตัวละครที่เยอะแยะไปหมดเลยทำให้ต้องเอาแบ่งบทกันในแต่ละตอนโดยแต่ละคนจะมีบทที่เด่นก็จริงนะแต่หลังจากที่เขาเนี่ยเล่นบทเด่นไปแล้วก็จะบทเริ่มเบาๆลงไปแล้วก็จะกลายเป็นซัพพอร์ตไคเตอร์ไปเลยครับแล้วถ้าบทแต่ละคนมันน้อยเวลาเล่าอดีตของแต่ละตัวนะครับเล่าแบบโคตรย่อคือก็รู้นะว่าใครไปทำอะไรไว้เมื่อไหร่แต่มันทำให้เราไม่อินนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย20 ปีใน2 นาทีครับควรจะไปอินไหมล่ะต่อมานะครับพอตอาร์เมอร์ดับแพลตินัมเพราะตั้งแต่ตอนแรกเรื่องนี้มันก็บอกมาแล้วว่าเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือการลอบสังหารจานให้ได้แสดงว่าจนกว่าจะถึงตอนใกล้ๆจบเนี่ยยังไงจานก็ไม่ตายครับคือมันมีหลายๆจังหวะเลยที่จะรอบไม่ต้องรอบก็ละสังหารอะไรก็ได้นักเรียนมันก็ไปทำครับหรือแม้แต่ความพยายามของนักเรียนที่มันเปล่าประโยชน์ชิบหายเพราะยังไงเราก็รู้เลยว่ามันจะไม่สำเร็จแน่นอนข้อนี้นะครับห้องเรียนรอบสังหารที่ครูสอนให้นักเรียนรอบสังหารตัวเองแล้วมันจะรอบสังหารได้ไงวะเนี่ยฮะก็เข้าใจนะครับว่าเนี่ยเป็นอนิเมะโชเนนมันต้องทำให้ทุกอย่างมันซอฟลงแต่เนี่ยเล่นใช้อาวุธของเล่นเลยมันทำให้ฉากแอคชั่นนะครับขาดแผลไปมากเลยประเด็นห้อง 3E มันอ่อนเนี่ยในเรื่องนี้มีการบอกหลายครั้งมากๆจนมันเริ่มแปลกๆครับก็คือผลการเรียนมันก็ดีกว่าเล่นกีฬาก็เก่งกว่าแต่ว่ายังไงห้องอื่นก็จะมองว่า 3E มันอ่อนอยู่ดีมันไม่ค่อยมีเซนส์เท่าไหร่ครับข้อท้ายสปอยล์นิดนะครับจุดอ่อนจานนะครับที่แสดงมาทั้งเรื่องเลยสุดท้ายใช้โคตรไม่คุ้มผมก็หวังมันจะดีกว่านี้เพราะว่าแบบเห็นมาต้องเยอะแยะนะในเรื่องเนาะพอมาถึงฉากนั้นปุ๊บโอ้โหแค่นี้เหรอสรุปนะครับเรื่องนี้นะครับเหมาะกับคนที่สนใจในส่วนของ Classroom นะครับแนว Slice of Life ที่มีแอคชั่นนิดหน่อยแล้วก็เต็มไปด้วยบทเรียนมากมายนะครับผมเรื่องนี้นะครับไม่เหมาะกับคนที่อยากจะเห็นซินนะครับมาเฉือนคมกันแบบในห้องเรียนแบบเดือดศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับ
แล้วไหนคุณก็ดูมาถึงตรงนี้แล้วผมขอแนะนำเรื่องแนวคล้ายๆกันแล้วกันนะครับกับคาร์ดรูมอีลิทครับผมโดยเรื่องนี้นะครับจะมีเรื่องราวอยู่ในโรงเรียนระดับอีลิทและพระเอกก็อยู่ห้องบอยเหมือนกันเลยแต่มีเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงจังกว่าเรื่องนี้แถมภาค3นี่ก็ฉายอยู่ด้วยนะครับตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ผมพยายามสรุปให้ตอนไปดูของมันดีกว่านะครับผมแล้วขอขอบคุณนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมขอให้มีวันที่ดีเช่นเคยนะครับผมบายครับ